รถเก่าผุสนิมเคอะแบบนี้แค่ล้างสนิมลอกสนิมอย่างเดียวไม่พอครับมันต้องล้อกระดูกออกมาล้างด้านในแบบนี้เลยนี่คือคลิปวิดีโอคืนชีพรถโบราณ Honda S500 รถคันนี้เป็นรถสปอร์ตคันแรกของ Honda ครับผมไม่ใช่ช่างและนี่คือการทำงานกับรถโบราณครั้งแรกของผมและทุกขั้นตอนผมจะทำเองและใช้เครื่องมือเท่าที่ผมมีครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่อยากทำรถโบราณนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างที่อาจจะไม่ค่อยง่ายแต่ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำได้ที่บ้านของเราครับและนี่ก็คือวิดีโอซีรีส์การคืนชีพรถโบราณ Honda S500 ภารกิจ2ปีของผมตอนนี้สิ่งแรกที่เราคืนชีพกลับมาได้ก็คือแชสซีของรถคันนี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เวลาที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอคือต้นเดือนเมษายนมันยังเป็นหน้าร้อนครับผมมีความตั้งใจว่าอยากจะกำจัดสนิมทุกส่วนของรถคันนี้ให้เสร็จก่อนที่ฝนจะมาเพราะว่าที่จอดรถโบราณของผมมันไม่ได้ปิดมิดชิดถึงขนาดจะกันฝนได้ 100% ครับมันมีแค่หลังคาใต้ถุนบ้านแล้วก็รถคันนี้สนิมมันหนักมากๆนะครับแล้วถ้าเราปล่อยมันทิ้งไว้เรื่อยๆรอจนทำส่วนอื่นเสร็จเนี่ยผมว่าสนิมมันจะลุกลามไปไกลกว่านี้แต่ก่อนที่เราจะไปทำรถโบราณทั้งงอกกันทั้งคันเนี่ยวันนี้ผมจะมากำจัดสนิมที่ฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายก่อนครับถ้าใครติดตามชมตั้งแต่อีพิโซดต้นๆจะรู้ว่าผมทำงานสลับไปสลับมานะสำหรับหน้างานจริงซึ่งตอนนี้ฝากระโปรงหน้าครับทำการกำจัดสนิมผิวๆไปได้บ้างแล้วแต่ยังไม่เคลียร์ 100% ปัญหาที่เราเจอในการกำจัดสนิมฝากระโปรงนะเพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยมันจะมีโครงเดิมนะครับที่เป็นโครงแบบนี้นะทัดไว้เพื่อให้ฝากระโปรงมันแข็งแรงและส่วนใหญ่ใต้โครงตัวนี้มันก็จะเป็นสนิมครับเป็นสนิมแบบนี้เลยถ้าเราพยายามกำจัดสนิมแค่ภายนอกแล้วใช้น้ำยาหรืออะไรก็ตามเนี่ยข้างในเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่ครับผมก็เลยจัดการเลาะโครงตัวนี้ออกมาสำหรับขั้นตอนการเลาะโครงฝากระโปรงด้านในแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับเพราะผมยังเหลือฝากระโปรงท้ายอีกอันนึงที่จะมาทำให้เพื่อนดูวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆใช้รถยนต์ในยุคปัจจุบันหรือยุคหลังๆนะครับการเลาะกระดูกแบบนี้ไม่ได้ยากนะเพราะมันจะมีจุดสปอตซึ่งเราสามารถใช้แบบหัวแกะสปอตนะครับหรือสามารถใช้สว่านเนี่ยคว้านสปอตออกได้เดี๋ยวผมพาไปดูผมจะให้ดูสปอตฝากระโปรงของรถนิสสันคิวแล้วกันนะเป็นรถญี่ปุ่นเหมือนกันเลยกลมๆแบบนี้ที่เราเรียกว่าสปอตนะครับถ้ารถโดนซ่อมโดนชนมาเนี่ยสปอตพวกนี้บางทีมันจะโดนคว้านออกโดนลื้อแล้วก็ถูกเปลี่ยนแปลงซึ่งถ้ามันเป็นฝากระโปรงเดิมๆส่วนใหญ่เราแค่ถอดสปอตนะครับตัวกระดูกหรือว่าตัวโครงพวกนี้มันก็แทบจะแยกออกมาจากตัวรถได้อยู่แล้วทำไมฝากระโปรงรถเขาถึงไม่เชื่อมเป็นตะเข็บยาวทีเดียวเลยทั้งอันมันก็มีอยู่2เหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือเรื่องของการดูแลการซ่อมบำรุงนะกับเรื่องที่2ครับรถเวลาวิ่งจริงใช้งานจริงเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมันมีการบิดตัวการที่เชื่อมเป็นเส้นยาวๆแล้วเหล็กฝากระโปรงหรือแบบตัวถังด้านข้างที่มันบางๆแบบนี้เวลารถเข้าโค้งมีการบิดตัวมันจะเกิดการแคลกหรือตัวถังฉีกได้ง่ายครับตอนผมหยิบฝากระโปรงรถคันนี้มาครั้งแรกครับผมก็งงเป็นไก่ตาแตกนะเพราะว่าผมหาสปอตมันไม่เจอคือผมไม่เห็นรูสปอตเลยนะสำหรับรถคันนี้แต่ว่าสิ่งที่เจอนี่เห็นไหมรอยเชื่อมมุมตลอดนะครับแล้วก็มีเนื้อแหว่งไปด้วยอันนี้คือฝากระโปรงเคาะมาใหม่แน่นอนนะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นวิธีการทำแบบนี้ตั้งแต่เดิมหรือว่ามันเป็นวิธีที่ช่างเขาใช้แก้ไขรถคันนี้มาแล้วผมพยายามหาคลิปวิดีโอเยอะมากเกี่ยวกับการแกะไอ้ตะเข็บตรงนี้แต่มันไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเน้นในเรื่องการแกะตะเข็บตรงนี้เลยเผื่อใครอยากจะทำแล้วก็เจอเคสแบบนี้นะครับตอนแรกผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าจะแกะตะเข็บตรงนี้ยังไงนะผมใช้ที่เจียกระดาษทรายนะครับพยายามเจียให้เบาที่สุดกินเนื้อน้อยที่สุดเพื่อให้ตุ่มตัวนี้มันบางลงแต่เพื่อนๆจะเห็นนะครับเมื่อเราเจียไปเนื้อขอบด้านข้างมันก็จะบางลงด้วยครับถ้ามันบางลงนิดหน่อยแล้วมันแกะได้ก็ไม่มีปัญหานะแต่เพื่อนๆดูดิไอ้ตุ่มเชื่อมเนี้ยมันใหญ่มากจึงทำให้แบบกินเนื้อไปเยอะเรื่อยๆแล้วจะทำให้ฝากระโปรงเราบางลงเรื่อยๆผมตัดสินใจใช้วิธีนี้นะแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่ามันเวิร์กผมใช้วิธีเจียบางๆเพื่อเปิดผิวให้เป็นแนวยาวเสมอกันนะครับเจียบางๆไปแค่นิดเดียวพอนะให้ผิวมันแบบเรียบขึ้นแบบนี้นะหลังจากนั้นนะครับก็ใช้ใบเจียนะครับตัดเหล็กนะเอาแบบเบอร์บางสุดเลยผ่าลงไปกลางร่องเลยเวลาผ่าเพื่อนๆเล็งตรงกลางให้ได้นะครับถ้าไม่ได้จริงๆนะครับให้เล็งไปด้านในอย่าให้ใบเจียเนี่ยหั่นฝากระโปรงออกครับแล้วขณะที่เหล็กมันกำลังร้อนใช้สิวนะครับสิวเลยแล้วก็ค้อนเนี่ยตอกไปเลยเห็นไหมปึ๊บเปิดขึ้นมาละแล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆตาม
ปุ่มเชื่อมต่างๆถ้าตำแหน่งไหนอ่ะใช้สิวตีลงไปแล้วมันผ่านได้เลยก็จะผ่านไปเลยนะนี่เห็นไหมอย่างนี้ผ่านเลยแล้วยังไม่ต้องรีบงัดนะแค่เปิดเหมือนเปิดฝาปลากระป๋องอ่ะอย่างอันเนี้ยพอข้างล่างมันเริ่มติดใช่ไหมเจียไปอีกทีหนึ่งหลุดแล้วดิให้ดูข้างในนี่เห็นไหมหลุดสักทีเพื่อนๆครับคลิปวิดีโอที่แล้วเราจัดการกับสนิมลึกๆหนาๆบนแชสซีนะซึ่งแบบใช้เครื่องขัดใช้น้ำยาใช้แบบทรายแบบอัดได้เต็มแรงเลยเพราะว่าเหล็กมันหนาแต่วันนี้เราจะทำงานกับตัวโครงฝากระโปรงซึ่งแบบเหล็กมันบางมากครับบางจนบางส่วนเนี่ยมันผุกรอบไปแล้วด้วยนะนี่จะให้ดูนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะต้องซ่อมด้วยแต่ตอนนี้จะทำยังไงที่จะกำจัดสนิมตัวนี้ออกไปได้โดยที่ไม่เสียพื้นผิวให้ได้มากที่สุดดูดีข้างในผุขนาดนี้โอ้โหหนักมากสำหรับตัวโครงที่เข้าซอกยากๆนะครับผมก็ใช้ลูกขัดทองเหลืองเนี่ยขัดในร่องก่อนสำหรับส่วนที่เป็นผิวเรียบของโครงฝากระโปรงเนี่ยผมใช้ลูกขัดกระดาษทรายครับหลังจากใช้กระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับรอบแรกนะขัดไปบางๆก่อนเนาะรอบ2นะครับผมจะขัดด้วยลูกขัดสลายแล้วถ้าเกิดถามว่าทำไมไม่ใช้ลูกขัดสลายแต่แรกเลยซึ่งมันทำได้ครับแต่ปัญหาของมันคือมันแพงครับมันก็จะสิ้นเปลืองนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอากระดาษทรายขัดผิวไว้ก่อนเนาะจะได้ประหยัดลูกขัดสลายหน่อยนึงแล้วเตือนไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้ลูกขัดสลายนะลูกขัดสลายห้ามใช้กับน้ำห้ามใช้กับน้ำยาอะไรก็ตามนะครับถ้ามันมีน้ำยาเนี่ยมันจะทำให้ตัวลูกขัดสลายเนี่ยเปลืองกว่าเดิมนะเพราะน้ำยาจะไปติดที่ผิวมันจะทำให้ใบเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วกินใบสลายของเราเร็วมากต้องบอกว่าผมใช้ทั้งแบบลองของถูกๆดูนะครับแล้วก็ของ 3M นะถามว่าต่างไหมต่างกันนะของ 3M กินดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็ไม่มีสะเก็ดไฟกระเด็นนะครับแล้วก็ไม่กินเนื้อเหล็กเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นของถูกๆมันจะกินเนื้อเหล็กด้วยแต่กินแบบไม่ได้เยอะมากนะกินแบบนิดเดียวจริงๆเนาะก็กินน้อยกว่ากระดาษทรายครับลองพิจารณาดูถ้ามันไม่ใช่ชิ้นงานที่สำคัญหรือบางมากแบบถูกๆใช้ได้เหมือนกันนี่คือขัดไปเพิ่งนิดเดียวเองนะแค่นี้เองนะนี่กินใบเร็วว่านี่คือหมดแล้วนะไม่ใช้ต่อแล้วเพราะว่าไอตัวสาหร่ายมันเริ่มกระเด็นใส่ละเนี่ยเพิ่งขัดได้แค่นี้เองเนี่ยกินใบจะหมดแล้ว1ใบคือถ้าถามว่าใบขัดสลายมันเหมาะกับการขัดสนิมไหมต้องบอกว่ามันเหมาะแบบเหมาะมากๆเลยนะแต่ว่ามันสิ้นเปลืองแบบเยอะมากเหมือนกันแค่ฝากระโปรงอันเดียวคุณอาจจะต้องใช้ใบขัดสลายถึงประมาณแบบ 4-5 ลูกสำหรับสนิมที่เยอะขนาดนี้ผมก็เลยต้องใช้แบบหลายๆวิธีผสมกันนะครับเพราะไม่งั้นนี่คือแค่ค่าใบขัดนี่ก็คงแบบหมดเนื้อหมดตัวไปเลยหลังจากขัดสนิมออกไปให้มากที่สุดแล้วนะครับก็เก็บงานในร่องด้วยลูกขัดทองเหลืองเหมือนเดิมครับตอนนี้ผมทำการขัดสนิมไปประมาณนึงนะแต่ว่ามันติดสีเดิมอยู่นะครับซึ่งมันขัดยากนะเราก็ใช้น้ำยาลอกสีทาไปเลยแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเห็นไหมตรงนี้ทาละเดี๋ยวสีมันจะบวมขึ้นเราก็ได้ลอกสีง่ายๆนะนี่นะทาปุ๊บสีมันก็จะปูดๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะสามารถขูดสีออกได้ง่ายๆเลยเห็นป่ะปึ๊บเดี๋ยวใช้แป้งทองเหลืองขัดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเรารอแห้งอีกนิดนึงน้ำยาลอกสีเนี่ยถ้าเป็นแบบเจลก็จะค่อนข้างเลอะเทอะกระเด็นแล้วก็ทำความสะอาดยากสักนิดนึงนะครับซึ่งเมื่อใช้น้ำยาลอกสีเสร็จแล้วก็ต้องล้างน้ำครับแล้วก็ต้องรีบทำให้แห้งอย่างเร็วที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยเหล็กของเราจะกลับมาขึ้นสนิมเร็วมากๆพอล้างเสร็จเราก็กลับมาเคลียร์รายละเอียดส่วนที่เหลือต่อสำหรับฝากระโปรงแล้วก็โครงฝากระโปรงผมจะทำงานให้ได้ประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝากระโปรงหลังที่เป็นพื้นผิวเรียบๆผมจะเปิดหน้าด้วยการใช้กระดาษทรายก่อนนะครับดูแล้วเครื่องขัดกระดาษทรายแบบดับเบิลแอคชั่นเนี่ยไม่ค่อยจะกินสนิมสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเครื่องกัดกระดาษทรายแบบรถถังดีกว่าแบบรถถังก็เปิดหน้าได้ดีขึ้นครับแต่ด้วยความที่ฝากระโปรงผิวมันไม่ได้เรียบไงมันก็เลยทำให้สนิมออกได้ไม่ค่อยดีสำหรับโครงที่2เดี๋ยวเราจะมาลอกสีกันอีกทีนึงวันก่อนนะครับผมใช้น้ำยาลอกสีแบบเจลนะรู้สึกว่ามันทำงานยากไปหน่อยนะพอดีมาเจอตัวนี้นะเป็นของมังกี้เหมือนกันนะน้ำยาลอกสีสูตรน้ำนะครับแบบที่ไม่ใช่เจลเดี๋ยวมาลองกันดูคือข้อดีของการลอกสีสูตรน้ำมันไม่เลอะเทอะแล้วก็ไม่กระเด็นเหมือนสูตรเจลครับคือถ้าเป็นเจลนึกออกว่าเวลาที่เราปัดไปมันก็จะกระเด็นใส่เราด้วยใช่ป่ะแต่สูตรน้ำมันเหมือนทาเลยดูจากประสิทธิภาพการกัดถือว่าใช้ได้ครับไม่แพ้แบบเจล
น้ำยาลอกสีครับจากที่ลองใช้ดูนะสมมติว่าถ้าเราลอกไปแล้ว1รอบนะครับขูดออกไปแล้วนะแล้วเอาน้ำยาทาลงไปอีกรอบนึงอ่ะมันจะกัดสนิมรอบ2ไม่ค่อยดีครับวิธีจะให้กัดสนิมรอบ2ดีนะให้ล้างชิ้นงานก่อน1รอบแล้วทาน้ำยาลงไปใหม่แบบนี้จะกัดดีกว่าเยอะมากตัวชิ้นงานของเราแป๊บเดียวมันจะกลับมาขึ้นสนิมเร็วมากๆสูตรที่ผมเคยแนะนำไปนะครับก็เอาเบกกิ้งโซดาผสมไปในน้ำนะครับอาจจะช่วยลดการเกิดสนิมได้บ้างแต่ยังไงก็ตามเนาะเสร็จแล้วก็ต้องรีบเอาลมเป่าให้ชิ้นงานแห้งวางตากแดดไว้นะครับให้แห้งมากที่สุดแล้วก็ค่อยทำงานต่อครับตอนนี้เราขัดสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็คือขั้นตอนการปะผูนะเดี๋ยวผมจะปะผูก่อนแล้วเหล็กมันบางมากเลยนะทุกคนตอนแรกผมจะเอาเหล็กกล่องแบบนี้นะครับมิล4มาเสริมนะมันก็ยังดูหนากว่าเดี๋ยวถ้ามันต้องเสริมจริงๆนะอาจจะต้องแบบใช้เหล็กซิงค์ครับอันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทเก่านะเดี๋ยวอาจจะมาตัดแปะเสริมเอาตรงนี้นะแต่เดี๋ยวจะลองเชื่อมแบบไม่เสริมดูก่อนนะแต้มดูไม่รู้จะเอาอยู่ไหมหรือจะละลายหายหมดไม่อยู่นะทะลุนะก็เดี๋ยวเติมเนื้อครับเดี๋ยวลองเอาเหล็กซิงค์เติมดูเดี๋ยวลองดูนะจะซ่อมได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวรูนี่เดี๋ยวเราค่อยใช้เหล็กเหลวอุดเอาแล้วกันเหล็กเหลวเนี่ยจะเป็นอีพ็อกซี่ที่ผสมเนื้อเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะติดกับเนื้อเหล็กได้ดีมากแล้วก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งครับบางจุดที่เป็นรูใหญ่มากๆเนี่ยผมใช้วิธีเติมเนื้อด้วยไฟเบอร์เมดนะครับทาเหล็กเหลวไปก่อนแล้วแปะไฟเบอร์เมดหลังจากนั้นก็ฉาบเหล็กเหลวทับอีกทีนึงครับต้องบอกว่าวิธีนี้ไม่สามารถเสริมความแข็งแรงได้นะครับแต่เหมาะกับการอุดรอยแล้วก็รูต่างๆเท่านั้นสำหรับชิ้นงานที่กำจัดสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้น้ำยาแปลงสภาพสนิมของ TOA ทาทับไว้อีกทีครับน้ำยาแปลงสภาพสนิมจะทำการหยุดสนิมและเปลี่ยนสนิมให้กลายเป็นฟิล์มแต่ฟิล์มตัวนี้ไม่ได้มีความแข็งแรงและกันความชื้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมแล้วเมื่อน้ำยาแห้งดีแล้วให้เราพ่นสีทับอีกชั้นหนึ่งครับอยากให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะเพราะว่าเราจะต้องแยกสนิมออกเป็น2ประเภทนะเพราะว่าการทำงานของเราจะง่ายขึ้นคือถ้าเราอยากให้ทุกอย่างมันเนียนเลยนะครับเราก็ต้องกำจัดสนิมออกให้ 100% แล้วก็ให้เหล็กมันขาวจ๋องเลยใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยพ่นเคลือบนะครับจะเป็นสีอีพ็อกซี่จะเป็นซิงค์อันนี้แล้วแต่ของผมจะพ่นสีอีพ็อกซี่ทีนี้มันยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ตั้งแต่ตอนทำแชสซีนั่นก็คือการใช้น้ำยาแปลงสภาพสนิมคือน้ำยาแปลงสภาพสนิมมันจะช่วยให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นมากนะครับเพราะว่าสนิมบางตัวมันสามารถแปลงสภาพแล้วทำให้แบบหยุดสนิมไปเลยนะแต่ให้เราดูนะครับถ้ามันเป็นสนิมอย่างนี้นะครับสนิมเขาเรียกว่าสนิมอะไรสนิมขุมสนิมขนแบบนี้นะครับคือเอานิ้วลูบปุ๊บนะครับเนี่ยเป็นฝุ่นสีส้มๆแบบนี้ออกมานะครับพวกนี้เราต้องกำจัดให้หมดก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นสนิมแบบนี้นะครับสนิมที่เราขัดไปแล้วนะพยายามขัดให้มากที่สุดแล้วมันเป็นเล็กๆแข็งๆอยู่ข้างในถ้ากำจัดออกได้ก็ดีแต่ถ้ากำจัดออกไม่ได้สนิมพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันแปลงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราจะสามารถแปลงสภาพมันให้หยุดการเกิดสนิมไปได้เลยในการทาน้ำยากลับมาที่ฝากระโปรงครับหลังจากเราขัดสนิมด้วยกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ลูกขัดสลายเนี่ยแหละปั่นจนกว่าฝากระโปรงของเราจะไม่มีสนิมส่วนที่ต้องระวังมากๆคือเวลาที่เราขัดสนิมฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงจะเกิดความร้อนครับและเวลาที่ฝากระโปรงเกิดความร้อนแรงกดแค่เล็กน้อยก็จะทำให้ฝากระโปรงบิดตัวหรือว่าเสียรูปได้ง่ายตอนนี้ผมก็พยายามทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะถ้ามันเหลือสนิมอยู่นิดหน่อยก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้ำยานะครับตอนที่เรางัดฝากระโปรงออกมาเนี่ยมันจะมีรอยบุบอยู่ครับเราก็มาจัดการเคาะให้เรียบร้อยก่อนผมเคาะเองก็ได้ประมาณนี้นะครับเราก็เคาะให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปทำสีครับก่อนที่เราจะไปทำสีกันผมจะใช้น้ำยาแปลงสภาพสนิมทาทิ้งไว้ก่อน1วันครับและเช้าวันนี้เราก็จะมาทำสีอีพ็อกซี่กันผมจะใช้กระดาษทรายลูบบนผิวชิ้นงานให้ทั่วเพื่อสร้างการยึดเกาะสำหรับการพ่นสีหลังจากนั้นก็ใช้น้ำยาเช็ดคราบในการกำจัดคราบต่างๆออกให้หมดครับสีที่ผมใช้จะเป็นสีอีพ็อกซี่แบบสเปรย์ผมเลือกใช้เพราะว่าสะดวกทำงานง่ายกว่าตัวนี้เป็นของมังกี้การพ่นครั้งแรกผมจะพ่นโปรยแบบกระจายนะครับเพื่อสร้างการยึดเกาะบนพื้นผิววันนี้ลมค่อนข้างแรงครับการพ่นค่อนข้างยากพอสมควรเวลาลมพัดผมต้องหยุดพ่นก่อนรอจนสีแห้งแล้วมาพ่นต่อในรอบที่2ครับรอบนี้เราจะพ่นให้สีเต็มเลยผมพ่นพร้อมๆกันทั้ง4ชิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเฉลี่ยเนี่ยสีกระป๋องหนึ่งจะพ่นได้1ชิ้นครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าการพ่นสีกระป๋องของผมเนี่ยจะค่อนข้างใกล้ชิ้นงานมากครับถ้าเป็นสีสเปรย์ตัวอื่นเราจะพ่นแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะสีจะเยิ้มแล้วก็ไหลมารวมกันแต่ถ้าเกิดเป็นสีสเปรย์ 2K2C ของมังกี้เนี่ยเขาจะออกแบบให้หัวสเปรย์พ่นใกล้ประมาณ10เซนครับใช้สีทั้งหมดไปประมาณ4กระป๋องนะครับก็พ่นสีอีพ็อกซี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับว่าการพ่นสีของผมเป็นการพ่นสีกลางแจ้งเนาะจริงๆมันก็มีหลังคาปิดอยู่นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้กันฝุ่นได้นะครับซึ่งการพ่นสีกลางแจ้งเนี่ยความเสี่ยงของมันคือมันจะมีฝุ่นไปเกาะที่ชิ้นงานแต่อันนี้มันเป็นแค่สีรองพื้นเป็นตัวอีพ็อกซี่เนาะเวลาเราทำงานจริงมันยังต้องมีการขัดมีการทำสีโป๊มีการพ่นสีรองพื้นมีการพ่นสีจริงแล้วก็พ่นแลกเกอร์อีกหลายขั้นตอนครับแต่ถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องผงเรื่องฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ไปพ่นในที่ปิดเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการพ่นสีก็คือการพ่นสีกลางแดดย้ำเลยนะครับว่าการพ่นสีทุกชนิดไม่ควรพ่นสีกลางแดดครับเพราะว่าผิวชิ้นงานมันจะเกิดความร้อนแล้วก็ทำให้สีแตกได้ง่ายคือถ้ามันเป็นแดดรำไรแดดไม่ได้ร้อนมากก็โอเคครับถ้าแดดเปรี้ยงๆเดือนเมษายนงี้นะเอาไปพ่นกลางแดดนี่เรียบร้อยนะเละต้องขัดทำใหม่แล้วสีอีพ็อกซี่บอกเลยนะว่าขัดทำใหม่ยากมากส่วนเรื่องการพ่นสีนะครับก็แนะนำให้เลือกวันที่ฝนไม่ตกนะห่างกันสักหลายๆวันนะพื้นที่มันจะไม่มีความชื้นแล้วก็อย่าพ่นสีตอนกลางคืนพยายามพ่นสีตอนกลางวันตอนช่วงเช้านั่นแหละจะได้ปล่อยให้อุณหภูมิเนี่ยมันทำให้สีแห้งแล้วก็จะแห้งเร็วไม่เกิดปัญหาเยอะมากครับโอเคนะครับเราก็ทิ้งไว้1วันนะชิ้นงานของเราก็แห้งดีละทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นงานมาประกอบกันต้องพยายามใส่กลับเข้าไปที่เดิมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมใส่ตัวกระดูกกับฝากระโปรงเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะเห็นว่าหลังจากที่เรางัดออกมาเนาะมันก็จะมีพวกช่องว่างพวกนี้เหลืออยู่นะครับเราต้องทำการเชื่อมมันกลับเข้าไป โดยผมจะใช้วิธีเดิมที่เขาเชื่อมมานะก็คือการเชื่อมตามมุมคือเวลาเราเชื่อมเราจะไม่เชื่อมเป็นเม็ดเรียงไปอย่างนี้เนาะวิธีเชื่อมคือเราจะต้องเชื่อมแบบไขว้นะครับตรงข้ามไปอย่างนี้เรื่อยๆโดยระยะจุดเชื่อมเนี่ยปกติก็จะห่างกันอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วโดยผมจะทำการเจียตำแหน่งที่ผมต้องการจะเชื่อมไว้ก่อนนะเพื่อนครับตอนแรกผมคีบแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆใช่ป่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเละหรือเปล่าเพราะว่าระยะของฝากระโปรงมันห่างจากของเดิมพอสมควรเลยเนาะมันอาจจะเป็นร่องซึ่งเราต้องมาอุดกันทีหลังนะครับแต่พอเชื่อมไปสักพักหนึ่งนะเหล็กมันดึงกันเองครับแล้วก็มันกลับมาชิดแบบนี้เลยนะอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัวชิ้นงานของเรามันชิดมากขึ้นนะคือเอาครีมล็อกครับค่อยๆดัดชิ้นงานข้างในข้างนอกนะพยายามดึงมันเข้าหากันครับค่อยๆดัดทีละนิดแบบนี้นะเมื่อกี้เท่าที่ลองครับมันทำให้ชิ้นงานนี้ชิดกว่าเนาะแล้วก็ใช้ครีมล็อก2 อันช่วยจับไว้นะครับเวลาที่เราเชื่อมคือพอเราคีบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะชิดกันมากเลยนะถ้าเราได้แนวเชื่อมแบบนี้เชื่อมยังไงมันก็ชิดครับตอนนี้ผมก็ทำการประกอบฝากระโปรงท้ายเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าโอเคละผมพอใจแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพอเราเชื่อมฝากระโปรงสีอีพ็อกซี่ที่เราทำมามันก็จะเยินไหม้หมดเลยนะหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ประกอบก่อนแล้วพ่นสีทีเดียวคืออย่างนี้ไอ้เรื่องนี้ผมก็คิดมาหลายตลบมากๆนะด้วยความที่โครงตัวนี้มันขึ้นสนิมแล้วผมก็อยากจะทำสีตัวโครงแล้วก็พื้นด้านหลังตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราติดไปเรียบร้อยแล้วไอ้สีด้านหลังตรงนี้เราจะไม่ได้ทำและอนาคตมันอาจจะขึ้นสนิมอีกผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมทำสีก่อนรอบนึงพอเรามาเชื่อมเสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะเก็บงานแล้วก็กลับไปทำสีกันอีกรอบนึงครับเมื่อกี้เป็นส่วนของฝากระโปรงหลังนะครับทีนี้เรามาทำฝากระโปรงหน้าด้วยแล้วเดี๋ยวไปพ่นสีพร้อมกันเลยครับฝากระโปรงที่เราเชื่อมเสร็จผมสังเกตเห็นขอบมันบุบจากการเชื่อมครับผมก็เลยมาไล่เคาะให้ตรงก่อนคือถ้าปล่อยมันบุบไว้แล้วไปถึงขั้นตอนทำสีเราจะต้องโป๊หนามากก่อนที่เราจะไปทำสีพ็อกซี่กันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเราติดโครงฝากระโปรงแล้วก็เชื่อมไปด้านข้างแล้วเนาะมันจะมีรอยต่อระหว่างตัวโครงกับฝากระโปรงอยู่เป็นช่องว่างซึ่งถ้าเป็นรถใหม่บางคันเขาก็จะปล่อยไว้แบบนั้นเลยนะแล้วก็รถบางคันก็จะมีการซีนอุดด้านข้างด้วยความที่ผมอาจจะไม่มั่นใจในฝีมือการเชื่อมของตัวเองผมก็เลยอยากจะซีนรอยต่อตรงนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเหล็กมันค่อนข้างบางมันมีการผุมาก่อนแล้วก็อยากให้ตัวโครงมันติดแน่นแล้วก็ไม่มีอะไรเข้าไปทำให้มันเป็นสนิมอีกในอนาคตบางคนอาจจะใช้ PU sealant ในการซีนซึ่งมันก็พอจะทำได้สำหรับฝากระโปรงหลังเนาะแต่ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจริงๆรถคันนี้มันจะไปรถไฟฟ้าจะใช้ PU sealant ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นรถยนต์เครื่องสันดาปนะครับฝากระโปรงมันจะมีความร้อนก็จะมี sealant แบบนี้นะตัวนี้ผมใช้ของ 3M นะครับ8500เขาจะเขียนเลยนะว่า Auto Body Sealant คือตัวนี้มันจะทนความร้อนได้สูงแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงที่สำคัญคือพ่นสีทับได้ครับโดยเฉพาะสีอีพ็อกซี่ไม่มีปัญหานะเราก็จะทำการ
ซิลด้านข้างนะครับรวมถึงไอช่องว่างที่มันเป็นรูๆอยู่ด้วยรอประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับซีแลนด์แห้งสนิทนะผมก็มาพ่นสีอีพ็อกซี่ต่อเลยครับแค่นี้ผมก็เตรียมฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับรองานทั้งหมดเสร็จแล้วก็เอามาทำสีพร้อมกันทีเดียวเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกำจัดสนิมฝากระโปรงหน้ากับฝากระโปรงท้ายของรถโบราณและสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมอยู่เนาะน่าจะเคยดูคลิปทำรถโบราณของต่างประเทศแล้วก็จะเห็นเขาใช้เครื่องมือต่างๆที่อาจจะใช้ง่ายกว่านี้หรือใช้เคมีที่ทำงานง่ายกว่านี้ต้องบอกทุกคนนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ใหม่ทันสมัยไฮเทคอะไรมากมายผมก็จะใช้อุปกรณ์เท่าที่ผมมียกเว้นมีสปอนเซอร์ใจดีเขาให้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงานก็จะเอามาใช้ให้ดูส่วนน้ำยาเคมีส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกตัวที่ผมเคยใช้เคยรีวิวหรือไว้ใจกับแบรนด์นั้นๆซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้น้ำยาตัวอื่นก็ได้ขอให้ประสิทธิภาพการทำงานหรือขั้นตอนการทำงานมันสะดวกกับเราแล้วได้งานอย่างที่เราต้องการครับบางคนอาจจะบอกว่าผมมาเสียเวลาทำไมของแบบนี้แค่ยกไปที่โรงงานเนาะบางทีเขาไปแบบจุ่มบ่อล้างสนิมยกขึ้นมาจุ่มเคลือบสีให้เสร็จเรียบร้อยเลยคือถ้าทำแบบนั้นปลายทางมันก็สำเร็จได้เร็วครับแต่ว่าเราก็คงไม่มีคอนเทนต์ DIY ทำกันนะเนาะส่วนตัวคือผมอยากสนุกกับการทำงาน DIY แล้วก็อยากทำทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยเครื่องมือที่ผมมีครับแล้วต้องบอกทุกคนนะครับว่าโปรเจกต์นี้มันจะไม่ได้แบบเป็นคลิปวิดีโอต่อเนื่องแบบจบได้เร็วนะเพราะนี่คือการทำงานจริงๆไม่ได้มีทีมงานมาช่วยเพราะฉะนั้นผมใช้แรงของผมในวันที่ผมว่างทำแค่คนเดียวซึ่งผมตั้งใจว่าโปรเจกต์นี้น่าจะจบได้ภายใน2 ปีครับก็ฝากลุ้นตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอทำรถโบราณแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย